ดีค่ะคุณผู้ชมพบกันช่วงส่องเลนชายแดนใต้กับพวกเราทีมงานศูนย์ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าวันนี้ทีมงานเรานะคะจะตามติดน้องๆเยาวชนคลื่นลูกใหม่ชายแดนใต้รุ่นที่ 5 ค่ะไปดูกันค่ะว่าน้องๆเขาทำความดีด้วยการปลูกป่าชายเลนนะคะบรรยากาศจะเป็นอย่างไรตามน้องๆไปดูกันดีกว่าค่ะสลามอะลัยกุมค่ะวันนี้นะคะเราจะมาปลูกป่าชายเลนกันนะคะที่ไหนคะที่นะคะนุสามิแลค่ะหลังสวนนั่นเองนะคะมาดูกันเลยค่ะตามไปเลยค่ะปลูกนะครับเราดึงถุงนี้เลยทิ้งตรงนี้เลยถ้าเราทิ้งไปในนู้นมันจะเป็นขยะในนู้นแล้วก็100 กว่าปีมันก็ไม่ย่อยสลายถุงนี่นะท่านนั่นก็ฉีกได้เลยดินแต่ไม่เป็นไรดินน้ำได้เลยไม่ตายนะครับปักลงไปได้เลยถ้าดินแตกแล้วก็ไม่เป็นไรเก็บขึ้นมาครับเก็บรวบรวมมาข้างบนขยะนี้ก็ครับดีที่เราลงไปหยิบได้เลยคนละต้น2 ต้น3 ต้นโอเคแกะเลยก็ได้แกะเลยก็เสียวๆกลัวโคนมันลงไปลึกเกินสู้ครับสู้เนี่ยเอาทั้งกระสอบเลยก็ได้กระสอบกี่ต้นทั้งหมดของเรานี่ประมาณเกือบประมาณ30 ต้นได้ทำไมของเราเยอะคนเดียวอ่ะอ๋อเดี๋ยวไปแบ่งเพื่อนไม่ได้มาปลูกป่านี่ครับสนุกดีก็มันได้ลุยโคลนนะครับปกติก็ไม่ค่อยได้ออกมาข้างนอกเท่าไหร่เพราะว่าก็นั่งอยู่หน้าคอมอ่านหนังสืออะไรแบบนี้ครับแบบทำกิจกรรมกับเพื่อนส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้มาทำอะไรสังคมเท่าไหร่ครับมันลำบากขนาดนี้เขาบอกว่ามีอีกทำไมออกมาอีกแน่นอนครับ สนุกดีครับได้มาเจอเพื่อนใหม่อะไรอย่างนี้ครับก็มันก็ถือว่าเป็นกำแพงที่ช่วยกันพายุไม่ให้เข้าตีบ้านเราได้ง่ายขึ้นมันก็ช่วยชะลอได้ดีขึ้นเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าเหมือนเป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์นะครับเราก็มาใช้งานที่นี่ได้แล้วก็ที่นี่แล้วก็ควรที่จะมอบสิ่งดีๆกลับคืนสู่ป่าอย่างเช่นมาปลูกป่าในวันนี้เนี่ยนะครับนี่ก็เป็นครั้งที่2แล้วได้ที่ได้มาปลูกป่าชายเลนแต่ครั้งแรกไม่หนักเท่านี้เพราะล่องเรือไปแล้วก็ไปปลูกที่น้ำที่มีน้ำแต่ครั้งนี้รู้สึกว่าจะเหนื่อยมากแต่ก็ต้องขอบคุณโครงการดีๆเพื่อทำให้เราเนี่ยได้มาอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติเพื่อให้คงอยู่ต่อไปค่ะถ้าเขาบอกว่าให้มาอีกจะมาอีกไหมก็อยากจะมานะครับแต่ต้อง ดูโอกาสว่าเขาจะให้มาการเข้าอยู่ในโครงการนี้เราได้อะไรบ้างทั้งหมดทั้งมวล1 2 3อย่างแรกมิตรภาพที่ดี
กับเพื่อนมนุษย์กับเพื่อนต่างโรงเรียนนี่มีความสัมพันธ์ที่ดีและได้มีเพิ่มเขาเรียกว่าศักยภาพในการดำเนินชีวิตของเราให้ดียิ่งขึ้น ครับก็เป็นอีกโครงการหนึ่งนะครับที่รู้สึกว่าสนุกมากๆแล้วก็มันมีอะไรหลายๆอย่างที่โครงการอื่นๆไม่มีนะครับอย่างเช่นง่ายๆเลยก็คือการปลูกป่าชายเลนนี้นะครับโครงการอื่นๆเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนกับว่าปลูกป่าชายเลนแบบธรรมดาปกติโดยแบบไม่ได้ลุยโคลนแต่ว่าโครงการนี้นะครับการปลูกป่าชายเลนนี่มันพิเศษมากๆก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับครึ่งตัวแล้วจมลงไปนะฮะก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆนะครับคนอื่นเนี่ยไม่สามารถหาได้ง่ายๆแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราได้มาอยู่จุดนี้แล้วเราได้ผ่านประสบการณ์นี้มาแล้วนะครับก็รู้สึกดีมากๆครับการที่ได้อยู่ร่วมกับเพื่อนเป็นไงบ้างการที่มีกิจกรรมแบบนี้ แน่นอนครับการอยู่กันเป็นกลุ่มเนี่ยมันดีกว่าการอยู่คนเดียวอยู่แล้วนะครับแล้วก็เพื่อนๆในโครงการนี้ก็เฟรนลี่มากๆครับเป็นมิตรดีนะครับคอยช่วยเหลือคอยให้กำลังใจนะครับ คุณผู้ชมคะจะเห็นได้ว่าน้องๆนะคะต่างประทับใจมากเพราะว่าหลายคนนะคะยังไม่เคยมาปลูกป่าชายเลนนะคะที่นี่ก็เป็นป่าชายเลนในพื้นที่ของจังหวัดปัตตานีอย่างชนะเองค่ะคุณผู้ชมก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันประทับใจมากๆเลยนะคะและก็ป่าชายเลนนี้นะคะในอนาคตก็จะเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่จะช่วยนะคะให้ธรรมชาติแถวนี้อุดมสมบูรณ์นะคะมาดูกันเลยนะคะว่าปลูกเยอะมากเลยนะคะหลังจากนี้ก็จะมีกิจกรรมอื่นๆอีกเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่านอกจากปลูกป่าชายเลนแล้วน้องๆจะไปทำกิจกรรมอะไรอีกนะคะเดี๋ยวมาดูกันต่อค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวอลิซาอยู่พัฒน์นักเรียนชั้นม .6 จากโรงเรียนสมัยโกลกค่ะสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยหนูคิดว่ามันมีประโยชน์มากเลยนะคะการที่ได้เข้ามาในค่ายเนี่ยทำให้หนูเนี่ยได้ความรู้อะไรต่างๆมากมายเหมือนกับการใช้ชีวิตร่วมกันในสังคมที่เป็นพหุวัฒนธรรมการที่ใช้ชีวิตร่วมกันกับผู้อื่นได้แล้วก็ได้ความรู้ต่างๆมากมายค่ะสำหรับความรู้ที่หนูได้เนี่ยหนูจะนำไปใช้ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันให้มากที่สุดค่ะแล้วก็หนูอยากให้มีโครงการดีๆแบบนี้ต่อไปค่ะอาจจะเป็นการพาไปที่อื่นมากมายกว่านี้ให้เปิดหูเปิดตามากกว่านี้ค่ะก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านแล้วก็ขอขอบคุณพี่ค่ายแล้วก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนที่ให้โอกาสหนูได้เข้ามาทำกิจกรรมครั้งนี้ค่ะขอบคุณค่ะคุณผู้ชมคะจากการติดตามลงพื้นที่กับน้องๆเยาวชนนะคะสิ่งที่ได้เห็นก็คือความสุขรอยยิ้มความสนุกนะคะรวมไปถึงประสบการณ์ใหม่ๆที่น้องๆได้รับคุณผู้ชมคะอย่าลืมนะคะเพราะว่าเยาวชนเหล่านี้ในอนาคตเขาก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาสังคมท้องถิ่นของตนเองที่สำคัญคือเขาได้เรียนรู้ในการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมค่ะวันนี้ส่องเลนชายแดนใต้หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ